คำถามถามมาว่าฝนตกเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินได้ไหมนะครับก็บอกเลยว่าไม่สมควรเนาะเพราะว่าอะไรนะครับการที่การเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยนะครับคันอื่นๆเนาะอาจจะคิดว่าให้รถเรามีปัญหาเสียหรือมีเหตุอะไรที่ไม่โอเคนะครับให้เราเปิดไฟส่องสว่างหน้าดีกว่านะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันตกหนักจริงเฮ้ยจนมองทางไม่เห็นเลยนะครับไม่กล้าขับก็จะแวะจอดข้างทางที่ปลอดภัยจะดีกว่านะครับตามนั้นครับ